เลี้ยงแมวเลี้ยงบัวกระถางบัวกระถางพริกกระถางแมวอยู่ในกระถางเดียวกันนี่แหละแมวโซดาดูตาช่างมีความสุขเหลือเกินเจ้าของมาเจอนี่เราจะพูดยังไงเห็นนางมาอยู่ตรงนี้บ่อยๆอ๋อเป้าหมายตรงนี้ของนางคงจะเย็นเนาะโอเคทำไงได้แล้วเนี่ยแมวนะครับแมวของวิว